สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไบโวยาชและตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ เย้ คุณมีคนรู้จักที่ไปเรียนหรือว่าย้ายไปอยู่ออสเตรเลียกันบ้างไหมคะสำหรับเฟิร์นคือมีเยอะมากๆเลยมันก็เลยทำให้เฟิร์นสงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมใครๆก็อยากไปอยู่ที่ออสเตรเลียคือเท่าที่เฟิร์นรู้นะคะออสเตรเลียเนี่ยติดอันดับเมืองที่น่าอยู่ของโลกเป็นอันดับ4ก็คือเมลเบิร์นแต่ที่เฟิร์นมาเที่ยวครั้งนี้ค่ะคือซิดนีย์ซึ่งอยู่อันดับที่5เปลี่ยนเกินแล้วทำไมที่นี่ถึงติดอันดับเมืองน่าอยู่นะไม่รู้เหมือนกันค่ะเฟิร์นก็เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยแหละเอาเป็นว่างั้นลองไปหาคำตอบด้วยกันนะคะเฟิร์นมาที่ออสเตรเลียเพื่อที่จะมาร่วมงานรอบสื่อนะคะของซีรีส์เรื่อง Bridgerton กับทาง Netflix นะคะแล้วก็หลังจากที่ร่วมงานเสร็จเนี่ยเราก็กลับมาที่ซิดนีย์แล้วก็คิดว่าเฮ้ยขอมาเที่ยวซิดนีย์หน่อยดีกว่าเพราะเราอยากรู้ว่าทำไมใครๆก็อยากมาอยู่ที่ออสเตรเลียกันก็เดี๋ยวเรามาลอง explore ออสเตรเลียกันว่าเราจะหาสาเหตุได้หรือเปล่าว่าทำไมใครๆก็อยากมาอยู่ที่ออสเตรเลียมื้อแรกในออสเตรเลียของเรานะคะเรามากินข้าวซอยค่ะข้าวซอยแบบข้าวซอยจริงๆเพราะว่าแค่ชื่อร้านก็คือข้าวซอยแล้วโอเคสรุปสั่งมาแล้วเป็นข้าวซอยไก่คัตสึนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีหวายมาด้วยเดี๋ยวหวายน่าจะสั่งให้เฟิร์นเดาก็คือน่าจะสั่งตัวซีฟู้ดก็เดี๋ยวให้หวายมาสั่งแล้วก็มาดูกันว่าอาหารมื้อแรกในซิดนีย์ของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะทุกคนอันนี้มาแล้วเป็นข้าวซอยไก่ทงคัตสึน่ากินมากนี่มีกรอบๆอร่อยมากขอพูดตรงๆเลยนะว่ามันอร่อยกว่าหลายๆร้านในกรุงเทพอีกอะมันเหมือนไปกินที่ภาคเหนือเลยอันนี้คือมันแบบหอมเครื่องแกงมากเผ็ดเบาๆเค็มนิดๆคือถูกต้องมันถูกต้องมากน่ากินมากเป็นข้าวซอยซีฟู้ดนะคะเย่ปา let's eat Oh my god น่ากินมากเดี๋ยวลองชิมสิมีพุอันนี้มีพุอร่อยมากทุกคนร้านนี้คือ hidden gem จริงๆ อร่อยมากทุกคน I love it กินเสร็จแล้วอยากจะบอกว่าแบบอิ่มมากทุกคนและนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำไมคนถึงอยากมาอยู่ออสเพราะว่ามันหาอาหารไทยกินได้แบบง่ายแล้วก็อร่อยแต่ข้อหนึ่งคือมันแพงสรุปนะเกือบ500 บาทนี่ขนาดลดแล้ว 10% นะคือถ้าเกิดว่ากินราคาเต็มก็น่าจะแบบ500 กว่าบาทและนี่คือข้าวซอยที่แพงที่สุดในชีวิตเฟิร์นค่ะมากินข้าวเสร็จแล้วกินหวานกันต่อนะคะนี่เป็นร้านโยเกิร์ตที่แบบว่าดังมากทำไม่สวยทุกคนก็เลือกท็อปปิ้งเองใช่ปะ ใช่แล้วทุกคนคือบอกเลยว่าการได้กินโยเกิร์ตหลังกินข้าวที่มันแบบมีความเผ็ดร้อนเนี่ยมันแบบดีมากและราคาถ้วยนี้อยู่ที่420 กว่าบาทนะคะก็คือจริงๆได้รับคำเตือนมาแล้วแหละว่าแบบที่ออสเตรเลียเนี่ยข้าวของเครื่องใช้อาหารต่างๆมันแพงมากก็แพงสมที่เขาพูดจริงๆแต่ว่าก็อร่อยนะแล้วก็จริงๆมันคิดตามราคาน้ำหนักเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดแค่อยากลองชิมนิดๆหน่อยๆเฉยๆก็อาจจะไม่ต้องตักเต็มถ้วยเหมือนเฟิร์นก็ได้คือตอนแรกเฟิร์นเข้าใจว่าแบบเฟิร์นหยิบถ้วยเล็กมาแล้วก็มันคิดราคาแบบถ้วยเล็กเท่าไหร่เราก็เลยคิดว่าโอเคก็กดให้คุ้มแต่เปล่าจ้าความงกเป็นเหตุก็เลยทำให้ต้องจ่ายแพงเลยเป็นไงล่ะ เอาจริงๆนะแค่วันแรกเฟิร์นก็ตกใจกับราคาของกินที่มันแพงมากๆในซิดนีย์แล้วค่ะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยมีค่าแรงขั้นต่ำสูงเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะคะเพื่อนๆเฟิร์นเขาชอบบอกว่าราคามันก็ดูแพงแหละถ้าเทียบกับเงินไทยแต่ถ้าอยู่ที่นี่แล้วได้ค่าแรงแบบคนที่นี่นะราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยและนี่แหละค่ะการที่ค่าแรงกับค่าครองชีพมันสัมพันธ์กันมันก็ดีแบบนี้เอง
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะบอกว่ามันเป็นวันที่สำคัญมากๆของที่ออสเตรเลียนะคะ คือวัน Anzac Day ค่ะระหว่างเดินไปดูเดี๋ยวเฟิร์นเล่าเรื่องวันนี้ให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ คือ Anzac Day เนี่ย A ย่อมาจากออสเตรเลีย NZ ย่อมาจากนิวซีแลนด์ A ย่อมาจาก Army แล้วก็ตัว C ตัวสุดท้ายย่อมาจาก Corps นะคะก็คือเป็นการร่วมรบกันของแบบ2กองทัพก็คือออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1ซึ่งทั้ง2ประเทศนี้นะคะก็เข้าร่วม British Empire ในการรบค่ะเดี๋ยวมาเล่าต่อนะขอซื้อกาแฟก่อนเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเหมือน parade อะใกล้จะเริ่มแล้วอะโอ้ my god แบบมีคนแต่งตัวเป็นทหารเต็มไปหมดเลยดูดิเต็มไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะต้องรีบซื้อกาแฟแล้วรีบไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าต่อนะคะเรียบร้อยค่ะซื้อแซนด์วิชแล้วก็กาแฟแล้วร้านนี้ค่อนข้างเป็นร้านดังเหมือนกันชื่อ Edition Roaster นะคะอันนี้ก็จะอยู่แถวๆสถานีวินแฮมเลยอ่านชื่อถูกป่าวะ เดี๋ยวซื้อแล้วก็รีบไปก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันพาเรดนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อเนาะคือตอนนี้ก็แบบว่าค่อนข้างงงๆเพราะว่าพาเรดก็เหมือนแบบกำลังตั้งอยู่นะคะส่วนใบเฟิร์นยืนกินแซนด์วิชร้านนี้แบบไส้แน่นทะลักมากขนมปังกรอบแล้วก็ชีสหอมแต่เฟิร์นงงมากเลยกับการที่ตัวเองแบบกำลังมารีวิวแซนด์วิชท่ามกลางการตั้งมาชิ่งอยู่งงแต่กาแฟดีนะสมกับเป็นร้านดังอยู่ทุกวันที่ 25 เมษายนของทุกปีนะคะจะเป็นวัน Anzac Day หรือว่าวันอาหารผ่านศึกของชาวออสเตรเลียและก็ชาวนิวซีแลนด์ค่ะซึ่งถือเป็นวันหยุดราชการที่สำคัญมากๆเลยด้วยเป็นวันที่ทั้งสองประเทศเขาจะจัดพิธีระลึกถึงทหารผ่านศึกที่ร่วมรับใช้ชาติอย่างยิ่งใหญ่และพิธีนี้ก็ไม่ได้มีแค่ทหารออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์นะคะที่จะได้รับการยกย่องเขารวมไปถึงทหารชาติอื่นๆที่เคยร่วมรบด้วยก็จะได้เกียรตินี้ด้วยเหมือนกันแล้วรู้ไหมเฟิร์นไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามีคนไทยด้วยนะคะเฟิร์นเพิ่งเคยรู้จักวันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะเฟิร์นเลยตั้งใจจะตื่นเช้ามากๆเพื่อมาร่วมดูขบวนพอได้มาเห็นแววตาของทุกคนที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจความตื้นตันทุกคนที่มางานนะก็จะคอยปรบมือให้กำลังใจกับขบวนที่ผ่านมาหลายๆคนถือธงโบกสะบัดและบางคนก็ติดดอกป๊อปปี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกและประโยคที่เฟิร์นเห็นในขบวนบ่อยมากๆเลยก็คือ lest we forget ซึ่งแปลว่าระลึกถึงไม่มีวันลืมและนี่นะคะคือ Anzac Memorial นะคะจริงๆข้างในเขาจะแบบเหมือนมีเป็นฟิลพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมแต่ว่าเราไม่ได้เข้าวันนี้แต่ว่าเฟิร์นอยากเข้ามากๆเลยนะเอาเป็นว่าแบบเดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะพากลับมาดูข้างในกันแต่ว่าเฟิร์นก็ติดค้างทุกคนยังไม่ได้เล่าต่อนะคะก็มาต่อกันนะคือทำไมต้องเป็นวันที่ 25 เมษายนใช่ไหมเพราะว่ากองทัพร่วมทั้ง2กองทัพเนี่ยเขายกทัพไปที่กาลิโปลีนะคะประเทศตุรกีเพื่อไปทำการสู้รบแต่ว่าการสู้รบนั้นมันก็คือมันเกิดการสูญเสียเยอะมากเอาจริงๆ2ประเทศสูญเสียรวมกันเป็นแสนเลยสุดท้ายก็เลยทำให้ทางกลาโหมของอังกฤษนะคะก็ต้องออกมายอมรับความผิดพลาดของยุทธการแล้วก็ยอมถอนกำลังในที่สุดแต่ว่าก็นั่นแหละมันกินเวลาร่วมหลายเดือนมากๆแล้วมันก็ทำให้แบบเกิดการสูญเสียเยอะแล้วมันก็กลายมาเป็นวันสำคัญของทั้ง2ประเทศนะคะเพื่อระลึกถึงทหารผู้ร่วมรบเคียงข้างกันมาที่สวนสาธารณะไฮพาร์คยังมีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆนะคะก็คือน้ำพุอาร์ชิบัลด์ฟาวเทนค่ะเป็นน้ำพุที่ JF อาร์ชิบัลด์มอบให้เป็นของขวัญกับเมืองซิดนีย์แต่มีข้อแม้ว่าต้องใช้ประติมากรที่เป็นชาวฝรั่งเศสเท่านั้นเพราะเขาอยากจะให้น้ำพุนี้เป็นสัญลักษณ์เพื่อระลึกถึงออสเตรเลียและฝรั่งเศสที่ร่วมรบมาด้วยกันค่ะโดยบริเวณอ่างน้ำพุเนี่ยจะประดับตกแต่งด้วยประติมากรรมรูปปั้นเทพเจ้าอพอลโลที่มีความหมายถึงการให้ชีวิตแก่ธรรมชาติและก็ล้อมรอบไปด้วยเทพกรณำนะคะก็คือไดอาน่าแพนและเทซิอุสซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละเพื่อส่วนรวมทุกคนจากไฮพาร์คที่เราอยู่นะคะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเซนต์แมรี่แคธีดรัลนะคะก็จะเป็นโบสถ์สำคัญของซิดนีย์
ซึ่งเขาก็บอกว่ามหาวิหารเนี้ยจะเป็นมหาวิหารที่ยาวที่สุดในซิดนีย์แล้วก็ในออสเตรเลียเลยด้วย เดี๋ยวเฟิร์นพาเขาไปดูข้างในกันทุกคน เซนต์แมรี่คาธีดรัลหรือมหาวิหารเซนต์แมรี่เนี่ยจะตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะไฮพาร์คซึ่งเขาสร้างด้วยหินทรายในท้องถิ่น และเป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิก พอมองแล้วมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนมหาวิหารยุคกลางที่ยิ่งใหญ่ของยุโรป แต่รู้ไหมคะว่ามหาวิหารที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ เพราะในปีคศ 1865 มหาวิหารแห่งนี้ถูกไฟไหม้ไปครั้งหนึ่ง โดยเสาทางด้านตะวันออกของตัวโบสถ์ในปัจจุบันจะเป็นชิ้นส่วนเดียวของโบสถ์ดั้งเดิมที่เหลืออยู่ และถ้าใครติดตามเฟิร์นมาก็น่าจะรู้ว่าเฟิร์นเป็นคนที่ชอบเข้าโบสถ์หรือว่ามหาวิหารในแต่ละประเทศมากๆ ที่เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่ทำให้เฟิร์นรู้สึกว่าเข้าไปแล้วมันขนลุกอ่ะเพราะที่เนี่ยมีทั้งความสวยแล้วก็ความขลัง ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่แนะนำให้มาถ้าได้มาซิดนีย์ ทุกคนถึงแล้วร้านนี้ที่เราแบบว่าอยากมากินมากๆคือร้าน Ribs and Burgers นะคะนี่ ทุกคนอันหนึงที่เฟิร์นเพิ่งรู้เลยนะคะก็คือว่าในวัน Anzac Day เนี่ยร้านอาหารหลายๆร้านที่เปิดอ่ะเขาจะเซอร์ชาร์จ 10%เพราะว่าเขาถือว่าแบบเป็นวันฮอลิเดย์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต่างจากที่บ้านเราป่ะเพราะว่าปกติบ้านเราถ้าเป็นพวกฮอลิเดย์ร้านเปิดก็คือไม่ได้มีเซอร์ชาร์จอะไรแต่ว่าก็อาจจะแบบโน้ตไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าจะมากินอะไรในวันฮอลิเดย์แบบนี้เขาก็จะมีชาร์จเพิ่มอีก 10% นะคะมาแล้วทุกคนเฟิร์นสั่งเป็น Butcher Burger นะคะมันเขียนว่าเป็นตัวออริจินอลก็เลยคิดว่าจะลองอันนี้แหละนี่แล้วก็มิลเชคคุกกี้แอนด์ครีมที่แอบดูดไปแล้วเพราะรออันนี้คือนานมากแบบไม่ไหว Stop. I don't want to talk about Brisbane anymore. If you move, I'll go. มันก็ไม่ได้แย่แต่ว่า มันก็ไม่ได้ถึงกับเป็นร้านที่แบบว่าจะต้องเคลมว่าเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดขนาดนั้นอะหรือว่าเฟิร์นสั่งผิดเมนูไม่รู้อะแบบเฟิร์นควรสั่งอันที่เป็นชีสด้วยหรือเปล่าเพื่อเพิ่มความแบบเยิ้มๆของมันหรือเปล่า เอาเป็นว่าร้านนี้ส่วนตัวเฟิร์นเฉยๆแล้วกันนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นร้านดังแบบอย่างที่เห็นนะว่าคนเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาลองด้วยตัวเองก็มาได้ แต่ถ้าให้เฟิร์นรีวิวเฟิร์นเฉยๆค่ะ ตอนนี้นะกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเล่นที่ย่านเดอะร็อกนะคะเป็นอีกหนึ่งย่านที่สำคัญมากๆเลยของซิดนีย์ที่ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวซิดนีย์ก็อย่าลืมมาเดินเล่นย่านนี้นะคะมีร้านอาหารเยอะมากแล้วก็มีสถานที่ทางประวัติศาสตร์เยอะมากๆแล้วก็เราจะเห็นตึกรามบ้านช่องอาคารต่างๆที่มีกลิ่นอายความเป็นยุโรปด้วยนะคะเพราะอะไรไปฟังกันThe Rock เนี่ยเป็นชุมชนแห่งแรกของชาวยุโรปเลยนะคะที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งรกรากที่เกาะออสเตรเลียแห่งนี้แล้วในย่านเนี้ยเราจะเจอกับอนุสรณ์สถานหินสลักรูปชาวยุโรปที่มาตั้งรกรากด้วยเดินอยู่ก็จะรู้สึกว่าเราได้กลิ่นอายของความเป็นยุโรปทั้งย่านนี้เลยและในอดีตนะคะย่านเนี้ยเคยถูกใช้เป็นสถานที่คุมขังนักโทษที่ถูกส่งตัวมาจากประเทศอังกฤษด้วยส่วนใหญ่แล้วเขาก็บอกว่าจะเป็นนักโทษคดีลักขโมยค่ะนอกจากนี้นะ The Rock ยังรายล้อมไปด้วยพิพิธภัณฑ์ภัตตาคารคาเฟ่แล้วก็บาร์มากกว่า50แห่งแถมยังมีผับที่เก่าแก่ที่สุดในซิดนีย์ก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะคือตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่ดีมากเลยคือเมื่อกี้เฟิร์นกินข้าวอยู่ตรงนู้นใช่ปะแล้วมันก็เดินตรงมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะเจอแบบเหมือนแบบเรือใหญ่มากๆจอดอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันเดินขึ้นมาได้นะคือเดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวตรงเนี้ยเราก็จะได้เห็นวิวแบบนี้เลยค่ะนี่สะพานที่เราเห็นตรงนั้นนะเป็น Sydney Harbour Bridge นะคะแล้วก็ตรงข้างล่างที่เป็นอาคารก็จะมีพวกแบบร้านอาหารอยู่เหมือนกันถึงแล้วร้านที่จะกิน Pancake on the Rock คือร้านเนี้ยเป็นร้านที่ดังมากแล้วก็แบบเก่าแก่มากๆนะคะเขาก็เลยแนะนำกันว่าต้องมากินให้ได้มาแล้วจ้าสรุปคุณหวายสั่งไปเลย3 อย่าง เมื่อกี้ก่อนมาคุณหวายพูดกับเฟิร์นบอกว่า
เฮ้ยยูไออิ่มแล้วว่า หายอิ่มละ สรุปอิ่มก็แปลว่าสั่ง3อย่างไปเลย อันนี้เป็นอันที่หวายอยากกินนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแพนเค้กธรรมดาไม่ได้แบบมีหน้าอะไรมากมาย ส่วนอันนี้จะเป็นตัว very popular นะคะ ก็จะเป็นแบบแพนเค้กช็อกโกแลตไอศครีมหรือว่าครีมไม่รู้ช็อกโกแลตอยู่ข้างบน แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้แฮชบราวที่แบบเฟิร์นก็งงเหมือนกันเพราะหวายบอกว่ากินเยอะมากอิ่มมาก แล้วก็มาถึงหวายก็คือสั่งเยอะมาก ดี อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยแบบไม่อยากหยุดกินชอบทั้งสองอัน มันไลท์มันฟลัฟฟี่ มันแบบแบบใครชอบกินแพนเค้กหรือชอบกินของหวานน่ะแนะนำให้มา อร่อยจริงทุกคน enjoy มาก This guy looks genuinely upset. Sorry, man, stick around. It could still go wrong. I've never got this far before. ทุกคนที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นที่มีเรือจอดนะคะเขาเรียกว่าเซอร์คูลาคีตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีเรือออกไปจุดต่างๆในซิดนีย์เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็พอหันมาด้านนี้เราก็จะเจอกับโอเปร่าเฮาส์แล้วก็แบบคือคนเยอะมากจนไม่แน่ใจว่าเราจะไปถ่ายอะไรได้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันนะคะซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ดังมากๆของออสเตรเลียค่ะและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะคะซึ่งเขาเป็นโรงอุปกรณ์ที่มีรูปร่างอาจจะแบบแปลกตาหน่อยเนาะแรงบันดาลใจของที่นี่นะก็จะมาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะมีทั้งปีกของนกรูปทรงของก้อนเมฆเปลือกหอยผลวอลนัทและต้นปาล์มในส่วนของหลังคาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากการปอกเปลือกของส้มค่ะว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเอาหลังคาทั้ง14ชิ้นมารวมกันก็จะกลายเป็นวงกลม1ลูกเหมือนส้มนั่นเองค่ะแล้วรู้ไหมว่าโรงอุปกรณ์เนี้ยสร้างด้วยรายได้จากการขายลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะคะงบประมาณตอนแรกเขาวางไว้ที่7 ล้านเหรียญและก็คาดว่าสร้าง4 ปีก็เสร็จแหละแต่พอเอาเข้าจริงนะกว่าจะเสร็จป่าเข้าไปปีที่14แน่และงบประมาณก็บานไปถึง102 ล้านเหรียญเลยทีเดียวค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากมาดูพระอาทิตย์ตกกับ Opera House มุมนี้นะคะให้เดินมาที่ Royal Botanic Garden นะแล้วก็ปักแมปไปทาง Mrs. Macquarie's Chair นะคะแล้วเราก็จะได้พระอาทิตย์ตกกับ Opera House มุมนี้เลยโคตรชิล ทุกคนข้างหลังเฟิร์นตอนนี้นะคะเป็น Queen Victoria Building หรือที่คนชอบเรียกกันว่า QVB ก็จะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของซิดนีย์ที่คนบอกว่าแบบต้องมาสถาปัตยกรรมของเขาอะจะเป็นแบบฟื้นฟูโรมาเนสนะคะแล้วมันก็มีความเก่าแก่มากแบบเป็น100 ปีเลยเราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหมแล้วก็พาทุกคนเดินดูความสวยงามของ Queen Victoria Building ด้วยไปจ้ะQueen Victoria Building เป็นอาคารเก่าแก่ที่เป็นที่ตั้งของศูนย์การค้าที่ดังมากๆในซิดนีย์ค่ะถูกออกแบบโดยสถาปนิกจอร์จแมคเรย์รู้ไหมคะเคยมีคนกล่าวไว้ถึงขั้นว่าตึก Queen Victoria เนี่ยเปรียบเสมือนมงกุฎประดับอัญมณีล้ำค่าแห่งมหานครซิดนีย์เลยสวยขนาดนี้เฟิร์นอยากให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยตามากๆเลยค่ะและถ้าเดินเข้าไปข้างในนะเราจะเจอกับที่เก็บจดหมายลับจากสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2ถึงพลเมืองของซิดนีย์ด้วยแต่ว่ากว่าเขาจะเปิดให้อ่านได้เนี่ยก็ในปีคศ2085แล้วก็ต้องเปิดอ่านโดยนายกเทศมนตรีของเมืองซิดนีย์เท่านั้นด้วยนะคะที่ Queen Victoria Building จะมีนาฬิกาโบราณอยู่2เรือนค่ะเรือนแรกจะเป็น Royal Clock นาฬิกาที่แสดงภาพพระราชวงศ์อังกฤษทั้งหมด6ฉากส่วนอีกเรือนหนึ่งก็จะเป็น The Great Australian Clock นาฬิกาที่แสดงประวัติศาสตร์ออสเตรเลียจากมุมของชาวอบอริจินและยุโรปรวมแล้วก็33ฉาก
และนอกจากนี้นะคะ ด้านนอกอาคารยังมีรูปปั้นของ Queen Victoria ตั้งอยู่ด้วย รู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยรูปปั้นนี้นะคะ เคยถูกตั้งอยู่ที่ด้านนอกสภานิติบัญญัติของประเทศไอร์แลนด์ ก่อนจะถูกส่งมอบให้แก่เมืองซิดนีย์ในปีค.ศ. 1986 และใกล้ๆกันกับรูปปั้นของ Queen Victoria เนี่ยก็จะเจอรูปปั้นสุนัขทรงเลี้ยง เราสามารถโยนเงินลงบ่อได้ด้วยนะ และเงินเหล่านั้นก็จะถูกนำไปช่วยเหลือเด็กหูหนวกตาบอดในรัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะ โยนเงินลงไปแล้วว่าเขาจะเห่าขอบคุณเราด้วยนะ ลองไปฟังเสียงกัน If you cast a coin into the wishing well now, I will say thank you. Thank you. Ralph, Ralph. เดินข้ามถนนจาก Queen Victoria Building มาปุ๊บนะ เราก็จะเจอกับ Sydney Town Hall หรือว่าศาลาว่าการนครซิดนีย์ค่ะ ที่นี่สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 โดยสร้างบนบริเวณสุสานเก่า ตัวอาคารสถาปัตยกรรมก็จะเป็นแบบวิกตอเรียนนะคะ มีหอนาฬิกาเป็นจุดดึงดูด แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของอาคารแห่งนี้ด้วย น่าเสียดายที่เฟิร์นไม่ได้เข้าไปข้างใน ก็เลยไม่ได้เห็นออร์แกนขนาดยักษ์เลย ซึ่งเขาก็จะเป็นไพป์ออร์แกนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ถ้าใครไปก็อย่าลืมมาเล่าให้เฟิร์นฟังหน่อยนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะคะ เรานัดหวายไว้ว่าเราจะไปบอนไดบีชกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเฟิร์นจะมาเดินเล่นที่ไฮพาร์ครอ เพราะว่าเมื่อวานจำได้ไหมเฟิร์นติดทุกคนไว้ว่าเฟิร์นจะพาไปดู Anzac Memorial แล้วเมื่อวานมันปิด Anzac Memorial หรืออนุสรณ์สถานสงคราม Anzac เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความทรงจำที่สร้างเพื่อระลึกถึงความเสียสละของทหารออสเตรเลียในสงคราม ด้านในก็จะมี Hall of Memory ที่มีเพดานโดมอันงดงามและเรียงรายไปด้วยดวงดาวสีทองกว่า 120,000 ดวง ซึ่งดวงดาวเหล่านี้นะคะเป็นตัวแทนของชายหญิงจาก New South Wales ที่ร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 และนอกจากนี้ก็จะยังมี Hall of Silence ซึ่งเป็นที่ตั้งของประติมากรรม Sacrifice ที่เป็นตัวแทนของความเสียสละ โดยรูปปั้นนะคะก็จะเป็นนักรบหนุ่มที่เสียชีวิตบนโล่ โดยมีแม่ น้องสาว และภรรยาเป็นคนแบกไว้ ในทุกวันเวลา 11 นาฬิกา จะมีพิธีรำลึกที่อนุสรณ์สถาน โดยทุกคนจะยืนนิ่ง ๆ เพื่อระลึกถึงผู้เสียสละในสงคราม เฟิร์นไปทันตอนนั้นพอดีเลยค่ะ จะบอกว่ามันเป็นวินาทีที่ขนลุกมาก ๆ แล้วเฟิร์นยืนอยู่เฉย ๆ นะ น้ำตามันก็ไหลออกมาเองเลยค่ะ ชั้นล่างจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีสิ่งของ เครื่องแต่งกาย เอกสาร และป้ายชื่อของผู้ร่วมรบในสงคราม รวมไปถึงดินของแต่ละสมรภูมิที่ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วย ถ้าใครชอบประวัติศาสตร์ เฟิร์นแนะนำว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ควรมาอย่างมากเลยค่ะ อันนี้เป็นมื้อเที่ยงของเราที่บอนได้นะคะ เป็นแนวบรันช์ที่แบบน่ากินมาก แล้วก็มีวิวแบบนี้ให้ดูด้วย คือร้านที่เรามากินวันเนี้ยชื่อว่า The Teapot นะ ก็เป็นร้านที่จำไม่ได้แล้วว่าแบบเห็นใครแนะนำมาจากไหน แต่ว่าก็มีคนแนะนำมาว่ามันดี ก็เลยโอเคมาลองกินร้านนี้ อร่อยมาก มันเป็นโทสต์ที่แบบไม่แข็งอ่ะ คือเฟิร์นไม่ชอบเวลาไปต่างประเทศแล้วเจอโทสต์แล้วมันจะชอบแข็งใช่ปะก็คือเนี่ยเป็นโทสต์เป็นตัวขนมปัง แล้วก็ข้างบนก็จะมีไอ้นั่นมันเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ยที่มันเป็นเนื้อแบบเนื้อสับอ่ะ เนื้อสับที่เป็นแบบมะเขือเทศอ่ะโบคาโบนาโบลายาอะไรวะ โบโลเนส โบโลนเหรอ ใช่เหรอ โบโลเนส โบโลเนสคือหอมมากก็อร่อย ดูความไข่เยิ้มๆทุกอย่างแน่นๆ อ
มากินไอติมกันทุกคนอันนี้เป็นร้านดังที่คนแนะนำมาเยอะมากๆนะคะ ว่าถ้าเกิดมาบอนไดอ่ะก็จะต้องมาสั่งเจลาโต้ที่นี่ชื่อร้านว่าเจลาโต้เมสซิน่าใช่ปะ ใช่ใช่ เจลาโต้เมสซิน่านะคะ แล้วก็รสที่คนบอกให้สั่งเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น salted caramel with white chalk ก็เลยว่าจะลองรสนั้น แต่ก็มันก็มีคนบอกว่าร้านนี้ก็คือหวานมาก ซึ่งเราจะต้องตัดสินด้วยรสในปากลิ้นของเราเอง มาแล้ว salted caramel with white chalk ที่กำลังจะละลายแล้วดูดทุกคนซื้อแล้วตอนแรกว่าจะมากินให้ทุกคนดูตั้งแต่แรกแต่ว่าไม่ทันเพราะว่ามันละลายเร็วมาก ตอนนี้คือกำลังจะละลายแล้ว เราจะบอกว่าอร่อยมากแบบตอนแรกคนซื้อว่ามันหวาน แต่เฟิร์นอาจจะเลือกรสที่มันไม่หวานด้วยมั้งเพราะว่ามันเป็น salted caramel อ่ะมันก็จะได้ความแบบเค็มๆหน่อย แล้วก็มันมีอะไรไม่รู้ให้เคี้ยวแบบกรุบๆด้วยอ๋อไอตรงที่เคี้ยวกรุบๆเนี่ยมันคือไวท์ช็อกแต่ว่าถือว่าอร่อยนะถือว่าดีเลยท่ามันตลกทำไมท่ามัน น้องกลัวอะไรลูก เราใส่ยีนด้วยเปียกจริงว่ะก็แล้วคือชุดมาทะเลแหมอยู่ไม่ใส่ชุดตัวเองมาทะเลก่อนไม่แต่ความตลกคือหวายที่ใส่บูทวิ่งหนีขึ้นเร็วกว่าเฟิร์นอีกจ้าเราดูเฟิร์นดิเฟิร์นเปียกหมดแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้น้ำข้างหน้านี่นะคะ ต้องมาล้างเท้านะคะ คือไหนๆมันก็เปียกแล้วอ่ะให้มันเปียกแล้วล่ะ สรุปก็คือวันหลังต้องใส่บูทมานะคะ ทะเล ใส่บูทมาก็ไม่ใช่เรื่อง ก็ใส่บูทมาทะเลตรงนี้เป็นที่ที่แบบเห็นในรูปมานานหลายปีมากแล้วอยากจะมามากๆเลยก็คือบอนไดไอซ์เบิร์กนะคะ เป็นสระว่ายน้ำพับลิกที่แบบ ไม่สิ เป็นสระว่ายน้ำที่ต้องเสียเงินเข้าอ่ะ แต่ว่าวิวมันดีมากทุกคน วันนี้เฟิร์นได้มาเดินเล่นแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ เฟิร์นเจออีกหนึ่งเหตุผลที่คนอยากมาอยู่ที่ออสเตรเลียแล้ว เพราะอากาศที่นี่คือสะอาดมากๆ ติดอันดับประเทศที่อากาศสะอาดที่สุดในโลก 365 วันต่อปีเลยนะคะ เพราะว่าเขามีนโยบายหลายข้อเลยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เข้มงวดมากๆ เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมมือกันสร้างประเทศที่น่าอยู่ไปด้วยกัน การมีอากาศที่บริสุทธิ์ได้เนี่ยแน่นอนค่ะว่าทุกคนต้องช่วยกัน แต่การที่จะมีนโยบายที่ดีมันทำให้ทุกคนร่วมมือกันมากกว่าที่จะเป็นหน้าที่ของคนแค่บางกลุ่ม เพราะประเทศที่น่าอยู่มันต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายค่ะ และที่แรกที่เรามาวันนี้คือ Sydney Fish Market เย้ Oh my god ยูให้เดาเลยนะว่าไอคิดว่ามันน่าจะเป็นราคาของถาดยูคิดว่าถาดเนี้ยราคาเท่าไหร่ So let's guess like 500 บาท ประมาณ 800 โอเค Yeah it's still good because มันมี 1 2 3 4 5 6 6 6 2 10ยู12 ตัวยูจะ500 บาท 12 ตัว เขาบอกขาดทุน เฮ้ยมันก็ถูกมากอยู่ดีอ่ะ ถูก อ๋อมีอูนิด้วย your favorite อ้าว แล้วก็อยู่เจอคนไทย อ้าวเมื่อกี้ได้ยินหมดเลย คุณค่ะ
ดีใจมีพี่เขาพาไป มาถึงเวลาต้องกินละ yes yes cheers เรามาชิมหอยเป้งๆกันบ้าง ข้างในมีข้าวด้วยโอ้นี่ว้าวชิม ส่วนออยสเตอร์เราซื้อมาลอง 2,000 นะคะ ก็จริงๆที่นี่ขายหลักๆ จะมีซิดนีย์ร็อกกับแปซิฟิกซึ่งเขาบอกว่าซิดนีย์ร็อกมันจะหวานกว่าใช่ปะ yes แต่แปซิฟิกมันจะยังไงก่อนนะ ครีมมี่เหรอเอาครีมมี่กว่า แล้วเราก็เลือกไม่ได้ แล้วก็เลยซื้อมาอย่างละหนึ่งแต่แปซิฟิกวันนี้โชคดีที่มีไซส์จัมโบ้เข้ามานะคะ เราก็เลยลองเป็นตัวก็คือซื้อแปซิฟิกจัมโบ้1มาลองดูกันว่ามันจะครีมมี่อย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ได้ไหม ก็ดี แต่ยังไม่ได้แบบว้าวเลย แต่ก็ดีไม่แย่ อันนี้เป็นซิดนีย์ร็อกนะ เขาบอกมันหวาน ก็ลองดูว่าหวานจริงไหมจ๊ะตัวเล็กอร่อยกว่า อร่อย ชนะกว่ามากสรุปให้เลยนะคะว่าถ้ามาที่นี่กินซิดนีย์ร็อกไปเหอะ อร่อยกว่า จริง มันตัวเล็กแหละแต่มันว้าวอ่ะ ตกไปแล้ว no it's okay นี่มันมาข้างหลังอยู่อุ้ยมาเยอะมากเยอะสรุปวันนี้ไอ้กลายร่างเป็นนกตอนกลางคืนตื่นมาพวกนี้ไอ้โทรหาอยู่แว่นี่วันนี้เรากินอิ่มแล้วเราก็เลยจะมาเดินย่อยนะคะที่ Gleep Market นะคะ ว้าว มันเป็นตลาดวันเสาร์นะทุกคนถ้าจะมาก็คือต้องมาวันเสาร์กันนะจ๊ะ มีเทโร่มี อุ้ย Ring Power โอ้โห ได้มาแล้วต่างหู 3 คู่อ๋อต่างหู 2 แหวน 1 ในราคาแค่แบบ 10 AUD อ่ะ มันกี่บาทนะ ลองมาดูกัน 3 อันที่ซื้อมาเมื่อกี้ตีเป็นเงินไทยแค่ 200 กว่าบาทเองอะ ปังมาก ถูกมากแล้วแบบมันน่ารักมาก อันนี้ก็ต่างหูอีก 1 แล้วก็อันนี้เป็นแหวนน่ารักทั้งหมดนี้คือแบบ200 กว่าบาทถูกมาก ไหนได้อะไรให้ลูก ได้นี่ color ให้ลูกนะคะ น้องเดซี่ได้แล้วหนึ่ง ได้ของขวัญนะ อยากซื้อมากแต่ว่าแมวน่าจะโกรธมากถ้าจับใส่ ทุกคนเจอกระโปรงตัวนี้คือแบบน่ารักมาก 2,000 กว่าบาท คือมันน่ารักอะแล้วก็นี่เจ้าของร้านเป็นคนไทยด้วยนะ เขาบอกว่าเขาตัดเอง เพราะฉะนั้นคือไม่ซ้ำใครแน่นอน ซึ่งมันน่ารักอะก็คือก็ได้ชอบจนหมดแรงกินข้าวก่อน ฟังเพลงไปด้วย เย้กว่าจะได้มา Opera House จริงๆ ก็คือวันเกิดสุดท้ายแบบจะกลับอยู่แล้ว แต่แบบวิวตรงนี้มันดีจริงๆอ่ะมันมีแบบ bridge แล้วก็มี Opera House อยู่ตรงนี้ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นบาร์ที่คนก็จะแบบซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยมานั่งกินกัน ตอนนี้อยู่กับน้องตอม ดีครับ น้องตอมแบบว่าชวนไปถ่ายรูปเล่นด้วยก็ใจง่ายแล้วก็ไป ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ดูรูปเฟิร์นนะคะ ที่จะขึ้นให้ดูของวันนี้เสร็จถ้าใครชอบติดต่อน้องตอมได้ทางไหน ก็เฟซบุ๊กได้ครับ Facebook เหรอ ได้งั้นเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้เผื่อแบบมีใครมาซิดนีย์แล้วอยากถ่ายรูปก็ทักได้เลยปะ ทักได้ครับ ทักได้ครับ ทักได้ ทำไมทำหน้าเหมือนไม่อยากให้ทัก ทักได้ ทัก อยาก ได้ ให้ทักครับ อยากให้ทัก อ๋อโอเคไปถ้าเกิดว่าใครดูรูปวันนี้แล้วสนใจก็ตามไปนะคะ ไปถ่ายรูปเล่นกับน้องตอมละ ครับ
ซิดนีย์ฮาร์เบอร์บริดจ์หรือว่าที่ชาวซิดนีย์ตั้งชื่อเล่นว่าไม้แขวนเสื้อเขาเป็นสะพานโค้งเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ใช้เวลาสร้างถึง 8 ปี และสะพานแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่สะพานให้คนเดินทางข้ามไปมาเท่านั้นนะเขามีกิจกรรมให้ทำด้วยเรียกว่า Bridge Climb เป็นการปีนขึ้นไปที่จุดสูงสุดของสะพานเพื่อชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปรอบๆอ่าวซิดนีย์น่าเสียดายมากเลยค่ะที่ครั้งนี้เฟิร์นไม่ได้ทำแต่ถ้าเฟิร์นได้มาซิดนีย์อีกครั้งหน้าเฟิร์นทำแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่กล้าปีนเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะคะเราสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปเล่นบนสะพานได้ด้วยคนไปถ่ายรูปเล่นกันเยอะแยะเลยส่วนในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างเช่นปีใหม่หรือว่าวันชาติออสเตรเลียเนี่ยบนสะพานฮาร์เบอร์ก็จะถูกประดับตกแต่งอย่างสวยงามแอบบอกนิดนึงนะว่าเฟิร์นกำลังจะกลับไปซิดนีย์เพื่อดูเทศกาลหนึ่งลองเดากันดูไหมคะว่าเป็นเทศกาลอะไรใบให้ว่าไฟสวยมากหลังจากที่ถ่ายรูปกันเสร็จอะตอมกับแฟนก็พาเฟิร์นไปกินอาหารใต้ค่ะทั้งสองคนเขาบอกเฟิร์นว่ารสชาติอาหารใต้ของที่เนี่ยใต้ยิ่งกว่ากินที่ไทยอีกเฮ้ยมันยังไงกันนะแต่เอาเข้าจริงๆนะอร่อยมากอร่อยจริงๆไม่แพ้กินที่ไทยเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครมาซิดนีย์เราคิดถึงอาหารไทยเฟิร์นก็อยากให้มาลองร้านนี้นะคะชื่อร้านว่าเกสรเป็นร้านดังมากๆเลยล่ะ อร่อยแบบจะ crazy อาจจะต้องเลิกเปลี่ยน mindset แล้วว่ามาต่างประเทศมันกินอาหารไทยไม่ได้ความจริงก็คืออยากกินอะไรก็กินถ้ามันอร่อยก็กินเถอะบ้ามากหมูกะปิอร่อยเกินแฮปปี้ และหลังจากที่กินข้าวเสร็จเราก็มาดูพลุกันต่อที่ Darling Harbour ที่นี่นะคะจะมีพลุทุกวันเสาร์ประมาณ 2 ทุ่มอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าพลุช่วงปีใหม่หรอกนะแต่ว่าก็ถือเป็นการจบวันที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะเช้านี้เฟิร์นมาเดินเล่นถ่ายรูปก่อนกลับไทยกับอะตอมนะคะก็เลยได้คุยกันหลายเรื่องเลยนอกจากที่เฟิร์นเห็นกับสิ่งที่อะตอมเล่าเฟิร์นก็พบอีกหลายเหตุผลเลยค่ะที่อยากย้ายมาอยู่ออสเตรเลียอะตอมบอกว่าถึงจะมาอยู่ต่างประเทศแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกแยกนะเพราะออสเตรเลียมีความหลากหลายมากๆเลยทั้งทางเพศสัญชาติภาษาและก็วัฒนธรรมและที่นี่ก็เป็นประเทศที่มีกฎหมายรองรับความหลากหลายเหล่านี้หลายอย่างเลยด้วยนะคะและอยู่ที่นี่ก็เดินทางง่ายเพราะระบบขนส่งสาธารณะดีแถมยังมีพื้นที่สาธารณะที่เยอะมากๆแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะที่ออสเตรเลียเนี่ยความปลอดภัยสูงติดอันดับโลกเลยถ้ามาอยู่ที่นี่นะต่อให้ไม่ใช่ประชาชนของเขาแต่ว่าทุกคนก็จะต้องใช้กฎหมายและก็นโยบายเดียวกันได้รับการดูแลแบบเดียวกันและถึงแม้เฟิร์นจะคิดว่าข้าวของที่นี่มันค่อนข้างแพงไปหน่อยแต่ก็อย่างที่เฟิร์นบอกนั่นแหละค่ะว่าถ้าเราได้ค่าแรงแบบคนที่นี่เราก็จะรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลแล้วเฟิร์นว่าเฟิร์นเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมใครๆก็อยากมาอยู่ที่ออสเตรเลียตัวเฟิร์นเองก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะทำและก็คงย้ายมาไม่ได้แต่ว่ามาเที่ยวครั้งแรกเฟิร์นก็ประทับใจนะคิดว่าคงได้กลับมาใหม่อีกแน่นอน Bye bye Australia until we meet again